สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสัมภาษณ์ยายคุณนะคะ ที่ได้กินน้ำว่านไปหนึ่งขวดนะคะ ว่ายายมีอาการดีขึ้นยังไงบ้างคะ ยาย ดีขึ้น ถ่ายง่าย ถ่ายง่าย นอนหลับ ปวดเข่าปวดขาก็ปวดน้อยลง อ่าฮะ ค่ะ สรุปแล้วก็คือว่าใช้ได้นะ ยาตัวเนี้ยนะ อ่าฮะ แล้วยาย เห็นยายบอกว่าไปโรงพยาบาลมา ไปตรวจสุขภาพมา แล้วเจาะเลือด แล้วผลเลือดเป็นยังไงบ้างคะ ดีไหม ดี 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 เบาหวานดี ความดันดี หัวใจ ตับ อะไรเงี้ยดี ดีขึ้นทุกอย่างเลยเนาะ ดีขึ้น ยายทานไปแล้วเท่าไหร่คะ กี่ขวด หมดไปขวดที่สองนะ สองขวด อ๋อ สองขวด เนี่ย ขวดที่สองนั่นแหละ ขวดที่สอง ขวดที่สองแล้วเนาะ ก็ ดีขึ้น ไปสัมภาษณ์เพื่อนที่เขากินน่ะ เขาว่าดีไหม ดี ผู้ช่วยเผือกก็ว่าดี ยายพรก็ว่าดี ค่ะ ก็ว่าถามกันดูอะนะ ก็ว่าใช้ได้